ยสงสัยกันไหมครับว่ากดลิฟต์1ครั้งเนี่ยใช้เงินกี่บาท สวัสดีครับทุกคนครับตอนนี้เราอยู่กันบนดาดฟ้าของตึก12ชั้นนะเด็กลาดกระบังเขาเรียกที่นี่ว่าตึกโหลจะให้เห็นว่าที่เนี่ยมันมี12ชั้นเว้ยมันก็เลยเป็นที่ที่เหมาะสมมากกับการวัดค่าไฟข้างหลังผมเนี่ยอันนี้คือคอนโทรลรูมซึ่งวันนี้เราก็มีแบบเจ้าของบริษัทลิฟต์มาด้วยทุกคนครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่ครับแนะนำตัวนิดนึงครับผมปราโมท พรหมรักนะครับเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท ECG Corporation กี่ปีแล้วพี่ที่ดูแลลิฟต์มา บริษัททำมา 23 ปีแล้ว23 ปี 24 ปีนี่แล้วครับคือพี่รู้ทุกอย่างเกี่ยวกับลิฟต์แน่นอนทำเรื่องลิฟต์โดยเฉพาะเลย ยกเว้นลิฟต์ติกนะผม เราไม่ทำแล้ววันนี้เราไม่มาพูดเล่นๆอยู่แล้วเราข้อมูลเรามาเต็มใช่มีทั้งพี่ปราโมทแล้วก็มีอาจารย์อีก2ท่านครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับที่เราจะมาทำวันนี้เราจะใช้เป็นแบบของเขาเรียกเป็นลิฟต์แบบสลิงที่ด้านหนึ่งมีเคาน์เตอร์เวทแล้วอีกด้านหนึ่งก็เป็นด้านตัวลิฟต์ซึ่งลิฟต์แบบนี้มีใช้ประมาณ 90 กว่า%ในประเทศไทยในขณะนี้นะครับ อันนี้คือเรียกว่าถ้าคุณเคยขึ้นลิฟต์เนี่ยมีความเป็นไปได้สูงมากว่ามันจะเป็นระบบนี้ใช่ครับใช่ครับทีนี้เวลาใช้ไฟฟ้าเนี่ยนะครับผู้บริโภคส่วนใหญ่ก็เข้าใจผิดพอมาถึงปั๊บพอเห็นลิฟต์เห็นตัวใหญ่คนได้เยอะๆเขาก็จะมีความรู้สึกกินไฟเยอะแต่จริงๆแล้วลิฟต์เนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่กินไฟไม่เยอะอย่างที่เราเข้าใจนะครับตัวที่มันทำให้ลิฟต์กินไฟมากที่สุดก็คือมอเตอร์ขับลิฟต์นะครับทีนี้ตรงนี้เดี๋ยวก่อนที่ผมจะให้อาจารย์อธิบายคุณลักษณะของมอเตอร์เนี่ยบอกเลยว่ามอเตอร์ขับลิฟต์ที่เราใช้ตรงนี้หลักๆปัจจุบันนี้จะมีอยู่3แบบหลักๆ3แบบ DC มอเตอร์ Induction มอเตอร์แล้วก็ Permanent Magnet Synchronous มอเตอร์โอเคขอเรียนเชิญอาจารย์พิชิตสวัสดีครับอาจารย์ครับเดี๋ยวรบกวนอาจารย์แนะนำตัวเองนิดนึงครับอาจารย์ครับผมอาจารย์พิชิตลำยองเป็นอาจารย์ประจำอยู่ที่ภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้าผมทำงานสอนและวิจัยที่เกี่ยวข้องกับเครื่องจักรกลไฟฟ้าหรือว่าส่วนหนึ่งก็คือมอเตอร์นั่นเองนะครับเห็นพี่เขาบอกว่ามอเตอร์เนี่ยมันมี3แบบครับครับใช่ไหมฮะอาจารย์ใช่จริงๆเราแบ่งเป็น2กลุ่มหลักๆนะเป็นกลุ่มของ DC มอเตอร์กับ AC มอเตอร์แต่ว่า2แบบหลักเป็น AC 2แบบหลังมันคือตัว AC ในอดีตเนี่ยเราค่อนข้างจะควบคุมความเร็วรอบของแมชชีนค่อนข้างยากเพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นของแมชชีนที่เราเริ่มมีเช่นมาสตาร์ทรถมาทำอะไรต่างๆจะเป็น DC มอเตอร์แต่หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเทคโนโลยีมันเริ่มพัฒนาขึ้นเราเปลี่ยนจาก DC มาเข้าสู่ AC ซึ่งเป็น Induction DC Machine เนี่ยแทบจะเลิกใช้กันแล้วนะครับเพราะเนื่องจากว่าราคาตัว DC Machine มันแพงกว่าแล้วการควบคุมมันสมูทสู้ AC ไม่ได้เท่าที่ผมเข้าใจก็คือว่าอันนี้เป็นมอเตอร์รุ่นใหม่สิ่งนี้คือ induction motor มันทำให้ประหยัดไฟได้มากกว่าเดิมประหยัดไฟแล้วก็รีไลน์เนื่องจากว่ากว่าเราจะเอามาใช้เนี่ยมันต้องผ่านการแอปพรูฟเรื่อง safety เป็นเรื่องหลักเลย reliability stability แถมยังเรื่องต้อง economy ด้วยต้องแข่งขันในราคาได้เพราะมันกว่าจะมาได้เนี่ยมันต้องทุกอย่างครบของพวกนี้เราจึงเห็นว่าคนโดยทั่วไปจะมาทำเนี่ยไม่ได้เลยของกระป๋องกระแบงไม่มีสิทธิ์ขึ้นมาอยู่ในทางด้านนี้กันอันตรายเกินไปมันอันตรายมันสนใจเรื่องความปลอดภัยเซฟตี้ก่อนพอสุดท้ายพอเราเปลี่ยนเป็น Permanent Magnet Synchronous Motor หรือ PM Motor เราก็ไม่ต้องมีเกียร์แต่ว่ามันมีอีกรุ่นหนึ่งที่ไม่ต้องใช้เกียร์ด้วยใช้ต่อตรงเลยแล้วจะประหยัดกว่านี้อีกนะประหยัดกว่าดิเพราะว่ามันไม่มีเกียร์แล้วเนี่ยชิ้นส่วนตัวนั้นก็น้อยลงข้อสรุปก็คือว่ามันมีมอเตอร์3แบบเป็น DC อย่างแรกอันนั้นรุ่นเก่าสุดเลยเขาก็เลยมีการพัฒนาเทคโนโลยีมาเป็นรุ่นนี้แล้วก็ประหยัดไฟขึ้นอีกแต่ว่ามันยังมีเกียร์อยู่เพราะฉะนั้นมันมีอีกรุ่นหนึ่งอีกที่ไม่ต้องใช้เกียร์แต่วันนี้ที่เราตั้งใจมาดูที่เนี่ยเพราะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่เรียกว่าคอมมอนที่สุดในประเทศตอนนี้โอ้โหผมพูดรู้เรื่องนะโอเคขอบคุณอาจารย์มากครับที่ให้ความรู้เรื่องมอเตอร์นะครับโอเคครับตอนนี้ผมมาอยู่กับอาจารย์อีกท่านหนึ่งนะฮะเป็นอาจารย์ที่แบบเชี่ยวชาญเรื่องค่าไฟไม่ใช่เชี่ยวชาญเรื่องไฟฟ้าพูดผิดจ่ายค่าไฟบ่อยแล้วอาจารย์จ่ายทุกเดือนครับผมโอเคครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับรบกวนอาจารย์แนะนำตัวเองนะครับครับผมอาจารย์เปี่ยมภูมิครับเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้าครับผมคือวันนี้ที่ผมมาหาอาจารย์เนี่ยเพราะผมมี1คำถามหลักๆเลยก็คือกดลิฟต์1ครั้งกี่บาทครับอาจารย์โอ้ได้เลยครับเดี๋ยวเราจะได้มาดูกันเลยนะครับเราจะเทสโหลดตั้งแต่ no load half load แล้วก็ full load วิ่งขึ้นแล้วก็วิ่งลงนะครับโอเคครับอย่างที่คุณปราโมทพูดนะครับก็คือมี no load นะครับก็คือไม่มีคนอยู่นะครับ
ฮาล์ฟโหลดก็คือครึ่งหนึ่งของกำลังของมอเตอร์ แล้วก็ฟูลโหลดเนี่ยก็คือเต็มกำลังนะครับ แล้วเราจะลองดูว่ามีการใช้ไฟฟ้าเท่าไหร่เมื่อเราขึ้นลงลิฟต์1ครั้ง โอเค ครับ ได้เลยครับ เครื่องนี้เป็น power meter ครับ นะครับ ตัวเลขที่อยากให้ดูหลักๆเลยคือตัวนี้เลยครับ ก็คือตัวกำลังไฟฟ้าของเรา ครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันกินอยู่ประมาณ .258K หรือ 250 วัตต์ คือตอนนี้ลิฟต์ยังไม่ได้ทำอะไรเลย มันก็จ่ายพลังงานพวกหลอดไฟ พัดลมระบายอากาศเนี่ยครับที่มันคอยเลี้ยงนะครับระบบลิฟต์อยู่ตอนนี้ แต่ว่ายังไม่ได้ใช้งานนะครับผม 200 กว่าวัตต์ครับผม 200 กว่าวัตต์ก็คือชั่วโมงละประมาณบาทหนึ่ง ประมาณใช่ครับผมครับ โอเค วันนี้เราจะมีการทดลองทั้งหมด 6 การทดลองด้วยกันทุกคน ก็คือ no load full load half load ทั้งหมดจะมีขึ้นและลง มีพี่ทีมงานเขาโทรคุยกับคนข้างอยู่ นี่พี่คุยกับคนในลิฟต์เหรอฮะอ๋อ แล้วเขากดแล้วเขาก็เดินออกมาฮะ ไอเอ็มนี่หน่วยอะไรครับอาจารย์ หน่วยเป็นมิลลิครับผม มันจะเป็น 91,892 มิลลินะครับผม ครับ หรือจริงๆแล้วก็คือ 91.892 วัตต์อาวครับ แต่ว่าค่าไฟเราเนี่ยจริงๆแล้วมันจะต้องเป็นกิโลวัตต์อาว ครับ เราก็จะต้องหาร 1,000 ครับผม เพื่อทำให้มันเป็นกิโลวัตต์อาวครับ ครับ ก็คือ 0.091892 อันนี้คือกิโลวัตต์อาวแล้วนะครับ ฉะนั้นถ้าเราคิดง่ายๆว่าค่าไฟเราประมาณกิโลวัตต์อาวละ 4 บาท ครับผม เราก็คูณ 4 เข้าไป อันเนี้ยนะครับ ก็คือลงโนโหลดเราจะมีการกินค่าไฟประมาณ 0.37 บาทต่อ 1 ครั้งครับผมครับ 16 สตางค์ 36 สตางค์ ตกใจไหม ยังไม่ตกใจเพราะมันยังไม่มีคนพี่ ตอนนี้ก็จะขึ้นแบบโนโหลดนะครับ จากชั้น 1 ไปชั้น 12 นะครับ เฮ้ย 5,000 ยังไม่ถึง 9,000 นะฮะ จะถึงหรือยัง เฮ้ย 10 เท่าเหรออาจารย์ ครับ ใช่ไหม 10 เท่าครับ 10 เท่า ไม่ต้องคิดเลยนะครับ หาร 10 เท่า 10เลย หาร 10 เลยครับ 0.03 บาทครับ การขึ้นแบบโนโหลด ตรงนี้ผมเสริมให้นิดนึงนะครับ ครับ ว่าทำไมวิ่งขึ้นโนโหลดกินข้าวไฟน้อย ทำไมฮะ เพราะอะไรครับ เพราะที่บอกเมื่อกี้ว่าด้านหนึ่งเนี่ยมันเป็ มี น เคาน์เตอร์เวท ใช่ มันช่วยดึงอยู่แล้ว แล้วเคาน์เตอร์เวทมันจะหนักกว่าตัวลิฟต์อยู่ อ่า หนักอยู่ครึ่งหนึ่งของน้ำหนักบรรทุก ตัวเคาน์เตอร์เวทนะครับจะเป็นเหล็กก้อนเหล็กซ้อนกันเป็นก้อนๆ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราไปที่ไหนถ้าเขาเขียนว่าน้ำหนักบรรทุก 1,000 กิโล ครับ นะฮะเราไม่รู้ว่าตัวถังหนักเท่าไหร่ตัวเคาน์เตอร์เวทหนักเท่าไหร่เราไม่รู้ แต่โดยสูตรที่ว่าตัวเคาน์เตอร์เวทเนี่ยมันจะเท่ากับน้ำหนักของตัวลิฟต์บวกด้วยครึ่งหนึ่งของน้ำหนักบรรทุก อ๋อบวก บวกครึ่งหนึ่งนะเพราะฉะนั้นตัวเคาน์เตอร์เวทใช่ไหมตัวคาหนักเท่าไหร่ไม่รู้สมมุติว่าเป็น x แต่ครึ่งหนึ่งของน้ำหนักบรรทุกก็คือ500 โลถูกไหมครับเพราะฉะนั้นในกรณีฟูโนโหลดเนี่ยตัวเคาน์เตอร์เวทจะหนักกว่าตัวถังลิฟต์อยู่500 กิโลเพราะฉะนั้นในกรณีโนโหลดเนี่ยตอนเบรกลิฟต์อยู่เฉยๆนี่เราแค่กางเบรกไม่ต้องจ่ายไฟในลิฟต์ก็ไหลขึ้นแล้วเพราะตัวเคาน์เตอร์เวทมันถ่วงลง ใช่ไหมครับทีนี้พอเราจ่ายไฟเข้าไปจริงๆให้มันขับจริงๆเนี่ยมอเตอร์เนี่ยมันก็กินกำลังน้อยมากเพราะเคาน์เตอร์เวทมันถ่วงลงอยู่แล้ว ครับ มันต้องกินไฟน้อยนี่คือเหตุผล ผมมีคำถามให้คุณ พวกอาจารย์เขารู้อยู่แล้วแหละ แต่พวกเราไม่รู้คำถามคือว่าคุณคิดว่าลิฟต์เปล่าๆขึ้นเนี่ย หรือว่าคนเต็มลงเนี่ย อันไหนประหยัดไฟมากกว่ากัน ถ้าจะคนเต็มๆขึ้นนะ ไม่มีแค่2 ช้อย ลิฟต์ว่างๆขึ้นกับลิฟต์เต็มๆลง อ่า อันที่ 2 กินไฟเยอะกว่า คุณว่าลิฟต์เต็มลงกินไฟเยอะกว่า ใช่ โอเค เดี๋ยวมาดูกัน ตอนนี้น่าจะใส่เดิมประมาณ500 กิโลกรัมแล้วอีกในลิฟต์ ประมาณนะครับครับ ผมเดาว่า 50,000 ว่ะ ครับ 35,000 กลางๆเดี๋ยวเอาลงต่อเลยได้ไหมฮะ ลงต่อเลยได้เลยครับ
อีก 2 อันนี้มันสื่ออะไรอะครับอาจารย์ อันนี้มันเป็นประเภทของโหลดครับ มีโหลดที่มันเป็นความต้านทาน โหลดที่เป็นความเหนี่ยวนำแล้วก็โหลดที่มันเป็นค่า C หรือค่าความจุครับ ประมาณนั้น เป็นชนิดของโหลดครับ เอ้ย โอ้ โอ้เท่ากันเลย ใกล้เคียงกัน ครับ 15 สตางค์ ครับ 15 ตังค์อันนี้ฮาร์ปโหลด เอาฟูลโหลดเลยไหมครับ เอาฟูลโหลดเลยฮะ เอาฟูลโหลดเลย ฟูลโหลดขึ้น นี่ก็อยากกินพลังงานเยอะหน่อยเพราะต้องดึงโหลดขึ้นมาเยอะ หนัก ถ้าเกิดใส่ฟูลโหลดเต็มแล้วอะ ครับ มันจะหนักกว่าเคาน์เตอร์เวทไหม ไม่ หนักกว่า อ๋อ โอ้โห70,000แล้ว จะเกิน 90,000ไหมเพราะ 90,000 คือไฮสกอร์นะฮะ ไปแล้วครับ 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 แสนไหมอ้าว 110,000 สอนแล้ว อะไรได้ไหมครับ 44 บาท ใช่ครับ 44 สตางค์ 44 สตางค์ครับ 44ตั้งค์สำหรับลิฟต์เต็ม ใช่ ใช่ครับ ทีนี้ดูความมหัศจรรย์ของมันตอน ครับ ฟู พี่ ลโหลดขาลง ๆ อ้าว มาดูฟูลโหลดขาลงต่อฮะ น่าใช้ไฟในการเบรกมากกว่าใช่ไหมอันนี้ ใช่ อันนี้น่าใช้ไฟเบรกอย่างเดียว จะมาอยู่ที่ดีจริงเป็นไงจะติดเบรก เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะฮะ เมื่อกี้ตอนลิฟต์เปล่าขึ้นเท่าไหร่นะ 9,000 กว่าครับ 9,000 กว่า 9,000 กว่า ลิฟต์เราขึ้นกับลิฟต์เต็มลงจะใกล้เคียงกัน อ๋อ ใช่ ก็จะเห็นครับว่าจริง ๆ แล้วคนเต็ม ๆ เลย ลงนะครับฟูลโหลดเต็ม ๆ เลยเนี่ย จริง ๆ กินพลังงานแค่ 3 สตางค์ครับผม 3 สตางค์ขาลง ขาลงครับเต็ม ๆ คนเต็ม ๆ ครับ ข้อสรุปคลิปนี้นะครับก็คือว่าการขึ้นลิฟต์แต่ละครั้งราคาอาจจะไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับว่าในลิฟต์เนี่ยมีคนกี่คน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราลองคำนวณแบบแพงที่สุดมาให้แล้วนะก็คือว่าขึ้นลิฟต์1 ครั้ง 0.44 บาทครับก่อนจะจากกันไปวันนี้ผมมีอะไรเพิ่มเติมที่จะบอกด้วยก็คือว่าสำหรับใครที่อยากจะแบบว่าประหยัดค่าลิฟต์ประหยัดไฟจริงๆแนะนำให้เดินขึ้นแล้วก็นั่งลิฟต์ลงนะฮะ จะประหยัดที่สุด จริงครับจริงครับ ใช่ไหมฮะ ถูกครับ แล้วก็ได้สุขภาพดีด้วย ใช่ครับ โอเคครับก็เจอกันคลิปต่อไปครับแล้วเจอกัน นั่นแหละครับวีอธิบายมั้งนะ โอ้ เปิดไฟเปิดไฟ โอ้ นี่แหละที่ว่าไม่ต้องกลัวว่าสลิงขาดเนี่ยปกติสลิง1 เส้นเนี่ย ครับ รับน้ำหนักตัวถังลิฟต์นี้ได้ทั้งตัวเลย อ๋อแต่นี่มี3 เส้น 6 เส้น 6 เส้น เพราะว่าเซฟตี้แฟกเตอร์ของลิฟต์สูงมาก อ๋อแปลว่ามันมีคนมายิงขาดได้ถึง6 รอบ ไม่6 รอบดิ6 รอบเพราะว่ารอบสุดท้ายมีรอบสุดท้ายอีกรอบหนึ่งเข้าใจป่ะสลิงแม่งขาดได้6 รอบอ่ะ ถ้าใครเที่ยวเรือที่โน่นสลิงลิฟต์ขาดเนี่ยโอกาสเนี่ยผมบอกเลยเป็น0เลยด้วยซ้ำสลิงอะแต่ต้องลิฟต์ที่ได้มาตรฐานแล้วก็ดูแลมารู้ แล้วลิฟต์ที่ได้มาตรฐานนี้ซื้อแต่ได้ที่ไหนอะพี่ ก็ที่ ECG ก็มีครับ